วิธีการเลิกแคร์คนอื่นเลิกเป็น people pleaser และใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการสักทีค่ะอลิสเชื่อนะว่า karma is real เรากระทำอะไรเราก็จะได้แบบนั้น weak people revenge strong people forgive and intelligent people ignore Hello สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back นะคะแล้วก็ Happy New Year ค่ะคลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องวิธีการเลิกแคร์คนอื่นเลิกเป็น people pleaser และใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการสักทีค่ะอลิสเชื่อนะว่าในชีวิตคุณหรือว่าในชีวิตอลิสเนี่ยแหละสักครั้งหนึ่งมันจะมีที่เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่เราพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะ fit in ในสังคมนะคะซึ่งอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะที่คุณทำแบบนั้นแล้วมันไม่ใช่ความผิดปกติเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องนี้เนี่ยมันฝังอยู่ใน DNA มันมี information อยู่ใน DNA ของคุณนะคะเพราะว่ามนุษย์สมัยก่อนนะคะเราเนี่ยจะต้องเอาตัวรอดใช่ไหมฉะนั้นเราจะต้องเกาะกันเป็นกลุ่มฉะนั้นการที่เราแคร์กันหรือว่าการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะ fit in อยู่ในกลุ่มเนี่ยมันคือหนึ่งในวิธีเอาตัวรอดค่ะแต่ว่าในสมัยนี้ในสมัยที่วัฒนาการทุกอย่างมันดีขึ้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเกาะกลุ่มเพื่อเอาตัวรอดกันอีกแล้วเราจะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้หรือว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครแล้วสาเหตุที่คนสมัยนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่นจริงๆแล้วนะคะลึกๆแล้วเป็นเพราะว่าเราต้องการเป็นที่รักค่ะเราเนี่ยเลยเลือกที่จะเป็นที่รักแทนที่จะเป็นคนที่จริงใจต่อความรู้สึกของตัวเองนะคะซึ่งการที่เป็นตัวของตัวเองที่อลิสหมายถึงเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าฉันเป็นตัวของตัวเองที่ฉันขี้เกียจฉันไม่เอาไหนก็ฉันเป็นคนพูดจาไม่ดีอ่ะก็ฉันเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ไม่ใช่นะสิ่งที่อลิสหมายถึงคือเป็นตัวของตัวเองแบบที่พยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นและดีขึ้นไปในทุกๆวันและการเป็นตัวของตัวเองนั้นจะต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นและไม่ต้องเป็นผลเสียต่อสังคมด้วยค่ะถ้าคุณติดตามอลิสมาตั้งแต่แรกๆนะคะตั้งแต่ที่อลิสพูดถึงเรื่อง self love เนี่ยคุณจะรู้ว่าอลิสเคยเป็น people pleaser มาก่อนคืออลิสไม่กล้าพูดคำว่าไม่กับคนอื่นเลยค่ะเวลาที่มีคนบอกว่าให้ทำนู่นทำนี่ถ้าเป็นคนที่อลิสรักนะอลิสทำให้คืออลิสยอมแล้วมันเป็นอะไรที่เป็น weakness สำหรับอลิสเพราะว่าเหมือนเรายอมมากเกินไปอะค่ะแต่ว่าตอนนี้อลิสบอกได้เลยว่าอลิสเป็นคนละคนอลิสเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วอลิสก็ไม่ได้อายที่จะ express ความเป็นตัวเองอะค่ะแล้วก็อลิสยอมไม่ได้เลยถ้าใครมาแบบมา interfere อลิสแล้วอลิสก็แบบมีจุดยืนของตัวเองได้มากกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆก็เลยตั้งใจทำวิดีโอนี้เพื่อมาแชร์ให้กับอาจจะเป็นน้องๆที่กำลังเรียนมหาลัยอยู่หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากแล้วที่ยังประสบปัญหานี้ในการแคร์คนอื่นนะคะว่าแบบไม่รู้จะเลิกแคร์คนอื่นยังไงอลิสเลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะทุกคนที่เราฟังเสียงสัญชาตญาณของเราเองแล้วเราก็ฟังเสียงภายในของเราค่ะนั่นคือเมื่อที่เราแบบเพิ่มพลังเพิ่ม power ให้กับตัวเราเองและจักรวาลก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่จะช่วยให้เราดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการได้ด้วยเมื่อเราเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงค่ะซึ่งอลิสอยากให้ทุกคนรู้ก่อนว่าทุกๆคนมีคุณค่าในแบบของตัวเองและถ้าคุณเป็นคนที่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้คนอื่นมาสนใจพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้แฟนเก่ามาสนใจหรือว่าพยายามแบบแคร์คนอื่นเพื่อที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยเหมือนเห็นคุณค่าในตัวเราเนี่ยอันนี้เนี่ยหมายความว่าเรากำลังเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตนเองเป็นคนที่ทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองขาดความรักและใช้ชีวิตแบบที่มีอีโก้แล้วเราก็จะไม่มีความสุขค่ะเราจะมานั่งเสียใจตอนสุดท้ายของชีวิตเรานะคะเพราะว่าความคิดนะคะที่คนอื่นมีต่อเราอะค่ะทุกคนมันก็เป็นแค่ความคิดของเขาค่ะมันคือปัญหาของเขานะคะมันไม่ใช่ปัญหาของเราเลยนะคะเราเนี่ยมีความสวยงามและก็มีคุณค่าในแบบของเราถึงแม้คนบางคนจะไม่เห็นคุณค่าในของเราที่เราเป็นแบบแท้จริงนะไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนที่ไม่มีคุณค่านะคะงั้นเรามาพูดกันถึงเรื่องวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยเลิกแคร์คนอื่นและเลิกเป็น people pleaser สักทีกันเลยค่ะข้อแรกนะคะคือหยุดเป็นเหยื่อทุกคนคะเราคือคนไทยและคนไทยแปลว่าอิสระฉันจะไม่เป็นทาสของคุณหรอกค่ะคือถ้าเราปล่อยให้ทุกๆคนเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อการกระทำและความรู้สึกของเราค่ะทุกคนเราจะไม่มีวันเป็นอิสระเลยค่ะเคยได้ยินคำนี้ไหมมันจะมีคำหนึ่งที่เขาบอกว่า weak people revenge strong people forgive and intelligent people ignore
ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความหมายกับเรา ignore ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันมีความหมายกับเราแต่มันก็จะมีข้อยกเว้นอย่างที่เลสเคยพูดไปหลายครั้งเพราะเลสเคยเจอมาบางทีเนี่ยเราไม่ตอบโต้แต่เขาเนี่ยไม่จบคนแบบนี้มีเยอะมากๆค่ะในสังคมฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้ตอบโต้ได้เพื่อให้เราไม่เก็บกดนะคะตอบโต้ได้แต่ตอบโต้อย่างที่ไม่อยู่เลเวลเดียวเขาตอบโต้แบบดีนะคะแล้วก็ถ้ายังไม่จบอีกนะคะมันมีอีกวิธีหนึ่งคือสมมติว่าเขาว่าอะไรเรามา for example วันนี้แต่งตัวอะไรมาแต่งตัวเหมือนไปตลาดนัดเลยเราก็ถามเขาไปว่าเมื่อกี้พูดอะไรนะแล้วเขาก็จะบอกว่าอ๋อไม่มีอะไรเสร็จแล้วก็ตอบเขาไปในสิ่งที่เราคิดนะคะให้เขาเนี่ย repeat ในสิ่งที่เขาพูดเพื่อที่เขาจะได้แบบเหมือนพูดย้ำในสิ่งที่ตัวเองพูดไม่ดีใส่เราอีกรอบนึงอะทุกคนหรือเอาจริงๆนะคะทุกคนสำหรับอลิสนะถ้าเป็นอลิสนะคะอลิสรู้สึกว่ายิ่งพูดมากยิ่งมากความนะคะอลิสจะห่างไปมากที่สุดหรือว่าไม่ให้ค่ากับคนพวกนี้เลยจะดีที่สุดค่ะข้อที่2นะคะอย่าพยายามฝืนหรือบังคับใครให้มาอยู่ในชีวิตของเราค่ะประตูในชีวิตของเราเนี่ยเปิดไว้เสมอถ้าใครอยากจะเข้ามาเราก็คัดแต่ถ้าใครอยากจะออกไปก็เชิญออกไปได้เลยนะคะทุกคนอย่าบังคับให้ใครมาอยู่ในชีวิตของเรานะคะถ้าใครอยากออกก็ปล่อยเขาไปนะคะเพราะว่าถ้าเราบังคับใครเราจะดูเหมือนคนที่ไม่มีความมั่นใจเราจะดูเป็นเหมือนคนที่low self esteem อะค่ะมันจะดูไม่ดีอะค่ะอลิสเลยมองว่าถ้าใครอยากจะไม่อยู่ในชีวิตของเราอยากจะเลิกเป็นเพื่อนหรือเลิกเป็นแฟนนะก็ปล่อยเขาไปคนบนโลกนี้มีเยอะมากค่ะเราสามารถเจอคนที่ดีกว่านี้ได้ตั้งเยอะนะคะแล้วก็ข้อ3ค่ะคือถ้าเราเนี่ยไม่อยากให้คนอื่นมา judge เราและเรากลัวที่จะเป็นตัวของตัวเองเนี่ยนั่นอาจจะหมายความว่าเราไป judge คนอื่นหรือเปล่าลองเลิกที่จะตัดสินคนอื่นดูนะคะอลิสเชื่อเรื่องกรรมนะอลิสเชื่อว่า karma is real เราทำอะไรไปเราก็จะได้แบบนั้นอันนี้คือเรื่องที่อลิสคิดว่าจริง100%นะคะถ้าเรากลัวว่าคนอื่นจะมา criticize หน้าตาเราหรือว่าการกระทำอะไรเราจริงๆแล้วลึกๆเราอาจจะเคยไป judge คนอื่นหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเรากลัวว่าคนอื่นจะมามองว่าเรารูปร่างไม่ดีหรือเปล่าลึกๆแล้วบางทีเราอาจจะไป judge รูปร่างคนอื่นหรือเปล่าว่าทำไมคนนี้ถึงไม่ดูไม่ค่อยออกกำลังกายเลยนะหรือว่าไม่ค่อยกินดีเลยนะหรือเปล่าลองถามตัวเองดูนะคะต้องเริ่มจากการที่เรามี awareness หรือเริ่มมีสติแล้วก็เปลี่ยน mindset แบบนี้เริ่มต้นด้วยที่เราเริ่มต้นด้วยการที่เราไม่ตัดสินใครนะคะไม่ว่าเขาจะดูรูปร่างแบบไหนมีความคิดเก่งแบบไหนเนี่ยไม่ต้องไป judge เขาเราจะได้ดูเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นและเราก็จะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่เพราะว่าก็เราไม่ได้ judge ใครเราก็เลยคงไม่คิดว่าคนอื่นจะมา judge เราแบบนี้ค่ะ next ค่ะคือสร้าง boundaries เราจะต้องมีขอบเขตในการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะว่าเท่าไหนที่ควรจะรับรู้กับชีวิตเราได้และเท่าไหนควรจะรับรู้ไม่ได้เท่าไหนที่เขาจะมาล้ำเส้นเราได้และเท่าไหนที่เราจะรู้สึกว่าอันเนี้ยเกินไปแล้วอลิสเห็นหลายครั้งนะตัวอลิสเองในอดีตด้วยอลิสงงตัวเองมากเลยในอดีตว่าทำไมเราถึงยอมคนอื่นขนาดนั้นถ้าใครบางคนมา disrespect เราในชีวิตไม่ว่าจะบอกให้เราทำนู่นทำนี่แล้วเราบอกว่าเราไม่ทำนะแต่ถ้าเขาไม่เข้าใจก็ปล่อยเขาไปค่ะถ้าเขาเนี่ยไม่ได้มาเอาผลประโยชน์จากคุณเนี่ยเขาจะเข้าใจคุณแต่ people pleaser ส่วนใหญ่อลิสเชื่อเลยว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในชีวิตคุณเข้ามาเพื่อเอาผลประโยชน์จากคุณทั้งนั้นค่ะถ้าสิ่งนั้นที่เขาบอกให้คุณทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำให้คุณสวยขึ้นหรือรวยขึ้นมันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องทำค่ะคุณจะต้องเริ่มด้วยการที่สร้างขอบเขตบอกเขาว่าอันเนี้ยคือจุดที่มันเกินไปแล้วนะอันนี้คือจุดที่คุณ disrespect ฉันแล้วนะแล้วคุณก็บอกเขาไปตรงๆต้องฝึกพูดตรงๆกับเขาแล้วก็ stand up for ตัวเองนะคะอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆซึ่งดูเป็นเรื่องเล็กๆมากๆแล้วก็เป็นเรื่องปกติของผู้หญิงทุกๆคนเลยก็คืออยากจะให้ทุกคนเลิกถามอะไรเล็กๆน้อยๆกับคนอื่นค่ะอย่างเช่นผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยอลิสคิดว่าเป็นอย่างเช่นคือวันนี้ลิปสติกอันเนี้ยสวยไหมหรือว่าลงรูป IG อันไหนดีมันจะดูเป็นเรื่องปกตินะแต่ไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราดูเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตนเองแล้วก็ดูเป็นคนที่ไม่สามารถตัดสินใจอะไรในชีวิตด้วยตัวเองได้อลิสเชื่อว่าเวลาที่คุณถามคนว่ารูปไหนใน IG ลงดีเนี่ย
จริงๆแล้วคุณมีที่คุณชอบในใจอยู่แล้วแหละแต่ว่าคุณถามคนอื่นเพื่อเพิ่มความมั่นใจ แล้วถ้าคนอื่นเนี่ยบอกว่าชอบรูปนี้มากกว่า ซึ่งเป็นรูปที่คุณไม่ได้ชอบมากที่สุดเนี่ยถ้าคุณเลือกตามคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เวลาคุณ make decision ใหญ่ๆในชีวิตนะคะคุณจะอิงคนอื่นมากกว่าอิงตัวเองละ อันนี้คืออลิซอยากให้ทุกคนเปลี่ยนด้วยการเริ่มต้นอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าคุณอยากจะลงรูปใน IG ในอันไหนลงเลยค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องถาม second decision นะคะอันนี้คือเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตอันนั้นอลิซเข้าใจมากๆเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างตึงเครียดอะค่ะเราจะเหมือนหา solution ไม่ได้การถามคนอื่นหรือถามคนเพื่อนคู่คิดน่ะมันจะเป็นส่วนช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยออกไปจากสถานการณ์นั้นได้ดีกว่าอันนั้นอลิซเข้าใจแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเหมือนโชว์การที่เราเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตนเองแล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรในชีวิตตัวเองไม่ค่อยได้ด้วยค่ะและข้อสุดท้ายนะคะวิธีสุดท้ายที่อลิซใช้เพื่อที่จะทำให้เลิกแคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับตัวเองอันนี้เอาแบบเรียลๆเลยนะคะแล้วก็ช่วยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยก็คืออลิซจะถามตัวเองว่าคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์เราเนี่ยในแบบที่ไม่สร้างสรรค์นะคะคนแบบนี้เนี่ยเขาได้ให้เงินเดือนอลิซไหมนะเขาได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ากินอะไรให้อลิซไหมนะถ้าเขาไม่ได้จ่ายเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่จะน่าแคร์เลยค่ะแต่ถ้าเป็นเจ้านายที่เขาเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์แบบที่ไม่เกี่ยวกับงานแล้วก็ไม่สร้างสรรค์นะคะอลิซพูดตรงๆว่าเจ้านายส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราออกไปจากงานเขาแล้วเนี่ยเขาก็สามารถหาคนใหม่ได้เสมอค่ะเขาก็หาคนใหม่มาแทนที่เราได้เสมอแล้วถ้าเราออกไปจากงานนี้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะเจอ position ที่ดีกว่านี้ก็ได้นะคะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่จะต้องแคร์เลยค่ะเราเนี่ยมันเป็นแค่จิตวิญญาณที่มาหาประสบการณ์บนโลกนี้แล้วเราก็เป็นแบบเล็กมากๆที่อยู่ในจักรวาลนี้นะคะแล้วก็ได้โอกาสที่จะมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วฉะนั้นใช้ให้มันอย่างเต็มที่เลยนะคะแล้วเมื่อเราเนี่ยแบบเหมือนกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองมาดึงพลังงานทั้งหมดมาอยู่ที่ตัวเองโดยการ journaling หรือการทำสมาธิเนี่ยพอคุณดึงมาอยู่กับตัวเองและคุณเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไป please ใครละเพราะว่าคนที่แมทช์กับคุณเนี่ยจะมาหาคุณเองแล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์ใครอะเพราะว่ามันทุกอย่างทุกคนมี free will กันหมดนะคะฉะนั้นอลิซขอ end this video ด้วยการพูดถึงเรื่องคำคมหนึ่งละกันค่ะที่เขาพูดถึงเรื่องตอนที่เราอายุ20เนี่ยเรามักจะคิดเนาะว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไงเรามักจะแคร์คนอื่นใช่ไหมแล้วตอนอายุ40เราก็จะเลิกแคร์คนอื่นละแต่ตอนอายุ60เนี่ยเราจะรับรู้ว่าไม่มีใครแคร์เราตั้งแต่แรกค่ะทุกคน mind their own business กันหมดนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนอลิซหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะแล้วถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และช่วยให้คุณเนี่ยเลิกแคร์คนอื่นได้นะคะกดไลค์ให้อลิซหน่อยนะคะแล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าคลิปนี้เนี่ยช่วยคุณยังไงบ้างหรือถ้าอยากให้อลิซเนี่ยพูดอะไรในคลิปต่อๆไปก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย